การเดทหลายๆคนในเวลาเดียวกันกลายเป็นสิ่งที่ปกติมากเลยนะครับสำหรับทุกๆวันนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยนอกจากที่จะช่วยให้เราสามารถคอนเนคกับเพื่อนครอบครัวแล้วก็คนที่เราเคยรู้จักกันมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถช่วยเราเนี่ยสามารถคอนเนคกับคนแปลกหน้าเพื่อที่จะชวนคนนั้นเนี่ยไปเที่ยวในคืนวันศุกร์ได้อีกด้วยแล้วถ้าเกิดว่าคุณกำลังเดทกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วคุณอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยจริงจังกับคุณเหมือนที่คุณเนี่ยจริงจังกับเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังสงสัยอยู่ว่าผู้ชายที่คุณเดทด้วยเนี่ยคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าไม่ต้องสงสัยต่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาบอก6สัญญาณที่ผู้ชายทุกคนจะทำเวลาที่เขาคนนั้นคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับโอเคสัญญาณแรกเลยดีกว่าถ้าคุณเดทกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วแต่คุณเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเขาคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเดทกับเขามาสัก3 เดือน6 เดือนหรืออะไรแบบนี้เนี่ยแล้วคุณยังไม่เคยได้ยินคำว่าเฮ้ยเราไม่ได้คุยกับคนอื่นแล้วนะเราจริงจังกับเธอแล้วคุณก็อย่าไปคิดว่าคนนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นในสมัยนี้เนี่ยผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เขาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่ผู้ชายคนนั้นจะคุยกับผู้หญิงหลายๆคนในเวลาเดียวกันด้วยเพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วในตอนต้นคลิปว่าสมัยนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพียงแค่ส่งข้อความหาเขาแล้วการนัดเจอกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับคุณก็เช่นเดียวกันคุณก็ควรที่จะคุยกับผู้ชายหลายๆคนในเวลาเดียวกันผมไม่ได้บอกว่าคุณจำเป็นต้องไปนอนกับทุกๆคนคุณแค่เข้าถึงคนได้มากยิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นทำความเข้าใจในตัวผู้ชายมากยิ่งขึ้นเปิดออปชันในของตัวเองมากยิ่งขึ้นเพื่อให้คุณเนี่ยเจอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเพราะว่าทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณข้อที่2ถ้าเขาไม่เคยไปไหนกับคุณในช่วงวันสุดสัปดาห์คือวีคเอนด์เนี่ยมันเอาไว้สำหรับคู่รักหรือไม่ก็คนที่กำลังเข้าสู่ความสัมพันธ์แล้วถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเนี่ยไม่เคยว่างหรือไม่ว่างตลอดเลยในช่วงสุดสัปดาห์ทั้งที่เขาคนนั้นไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาคนนั้นกำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่คือถ้าเกิดว่าทุกๆครั้งที่คุณจะเจอกับเขาเนี่ยมันต้องเป็นแบบคืนวันธรรมดาวันพุธวันพฤหัสอะไรแบบนี้เนี่ยนั่นมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นผู้หญิงคืนวันพุธให้กับเขาคือมันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นจะมีใครอยู่แล้วก็จะออกไปเที่ยวกับคนนั้นมันอาจจะแค่หมายความว่าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อที่เขาคนนั้นจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อที่เขาคนนั้นจะได้เจอคนใหม่ๆหรือบางทีเขาอาจจะแค่อยากที่จะมีเซ็กกับใครสักคนหนึ่งก็แค่นั้นเองมากกว่าการที่เขาคนนั้นจะใช้เวลานั้นกับคุณผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่แย่แต่ความจริงมันก็คือความจริงแล้วความจริงเนี่ยมันก็จะเจ็บปวดเสมอข้อที่3ถ้าเขาหายไปโดยไม่มีเหตุผลคือถ้าเกิดว่าอยู่ๆเขาคนนั้นเริ่มที่จะหายไปโดยที่เขาคนนั้นเนี่ยไม่เคยบอกอะไรกับคุณเลยแล้วก็เหตุผลของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ตลกมากๆหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเหตุผลให้กับคุณเลยด้วยซ้ำคือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณ2 คนเคยแบบคุยกันทุกๆคืนหรือว่าคุยกันทุกๆวันเนี่ยแล้วอยู่ๆเขาก็หายไป2 วันอยู่ๆเขาก็หายไป3 วันแล้วเขาก็ทักคุณมาแล้วทุกๆครั้งที่เขาทักคุณมาเนี่ยมันก็จะมักเป็นเรื่องอย่างว่าไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยไปหาได้หรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยมาหาเราหน่อยได้หรือเปล่าคือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เปิดเผยเรื่องนี้มากๆว่าผมเนี่ยไม่ได้สนับสนุนว่าให้คุณ2 คนเนี่ยจะต้องคุยกันตลอดเวลาต้องแชทคุยกันตลอดเวลาคือถ้าเกิดว่าปกติคุณก็รักษาระยะห่างไว้ปกติเนี่ยแล้วอยู่ๆเขาก็ถอยห่างคุณไปหรือบางคนเนี่ยอาจจะหายไปเลยก็ได้นั่นมันมีโอกาสสูงนะครับที่เขาคนนั้นเนี่ยกำลังไปใช้เวลาของเขากับคนอื่นอยู่ ข้อที่4เขามักจะวางแผนในวินาทีสุดท้ายคือผู้ชายที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยมีด้วยกัน2 สาเหตุก็คือ 1. เขาเป็นผู้ชายที่วางแผนชีวิตได้แย่มากๆจัดตารางชีวิตได้แย่มากๆ 2. เขากำลังคุยกับคนอื่นอยู่คือมันเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมีคุณว่าเหมือนเป็นสแตนด์บายเมื่อเวลาที่ผู้หญิงคนนั้นเขาตกลงกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็จะปฏิเสธคุณแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนอื่นๆของเขาเนี่ยปฏิเสธเขาหรือว่าไม่ว่างเนี่ยเขาก็จะมาให้เวลากับคุณซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เขาจริงจังกับความสัมพันธ์แล้วก็เห็นคุณค่าสนใจคุณจริงๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าวินาทีของคุณทุกๆวินาทีเนี่ยมันสำคัญต่อเขาเสมอแล้วก็เขาจะวางแผนให้มันดีที่สุดข้อที่5
เขาแชทข้อความกับคุณอย่างเดียวคือการแชทเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับทุกๆวันนี้ทุกๆคนใช้มันตั้งแต่ก่อนอนุบาลไปถึงก่อนขึ้นเมนแล้วมันมีเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ชายที่เขาไม่จริงจังแล้วก็ผู้ชายที่กำลังคุยกับคนอื่นๆอยู่เนี่ยถึงเลือกใช้การแชทมากกว่าการที่จะโทรหาคุณมันก็เป็นเพราะว่าการแชทเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายคือเขาสามารถที่จะส่งข้อความหาทุกๆคนได้และมันก็ใช้เวลาไม่นานด้วยรวมถึงมันมีหลักฐานที่เขาคนนั้นเนี่ยคุยอะไรกับคุณบ้างเพื่อที่เขาจะได้ไม่ลืมสิ่งที่เขาเคยพูดไปแล้วก็จะได้สร้างเรื่องขึ้นมาได้ง่ายขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งพูดเรื่องโกหกเนี่ยถ้าเกิดคุณพูดออกไปเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่คุณจะจำเรื่องทั้งหมดที่คุณพูดออกไปถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วการแชทเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเขาเนี่ยทำสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีข้อความดูว่าเฮ้ยเขาเคยพูดอะไรไปบ้างมันจะง่ายกว่าเขามากๆเวลาที่เขาคนนั้นจะบอกเหตุผลกับเขากับคุณว่าเฮ้ยเขาหายไปไหนมาหรือว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วนอกจากนี้สิ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเกี่ยวกับสัญญาณว่าผู้ชายคนนั้นกำลังตกหลุมรักคุณอยู่เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการที่เขาคนนั้นอยากที่จะได้ยินเสียงของคุณคือผู้ชายที่กำลังตกหลุมรักคุณหรือว่ากำลังชอบคุณอยู่เนี่ยเขาอยากที่จะได้ยินเสียงของคุณมากกว่าเสียงข้อความข้อที่6เขาไม่พูดถึงอนาคตของคุณ2คนคือถ้าเกิดว่าคุณ2คนเดทกันมาสักพักหนึ่งแล้วคุณเนี่ยก็พร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ทุกๆครั้งที่คุณนำเรื่องนี้มาพูดกับเขาเนี่ยเขาก็จะพยายามเปลี่ยนเรื่องหรือว่าจะพยายามนอกเรื่องเสมอแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นอย่างบ่อยๆเนี่ยนั่นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะพร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็อาจจะยังคิดว่าเฮ้ยเขาคนนั้นเนี่ยอยากที่จะเปิดโอกาสออปชันของเขาอยู่แล้วก็ยังไม่แน่ใจในตัวคุณคืออย่างที่ผมเคยพูดไปถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเขาจริงจังกับคุณจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องการความจริงจังความพิเศษในตัวคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องการความพิเศษกับคุณมากขึ้นหรือว่าไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณมากยิ่งขึ้นเนี่ยนั่นมันก็จะหมายความว่าเขาคนนั้นอาจจะยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้แต่อย่างไรก็ตามมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นอยากที่จะจริงจังกับคุณแต่เขาเนี่ยอาจจะยังมีคำถามบางอย่างที่ต้องการที่จะพิสูจน์ในตัวคุณอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากที่จะรู้ว่าคำถามเหล่านั้นเป็นอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนต้องรู้ก่อนที่เขาคนนั้นจะจริงจังกับผู้หญิงสักคนหนึ่งโอเคแล้วนั่นก็เป็น6สัญญาณที่จะบอกคุณได้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่หรือเปล่าคือผมเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะทำให้คุณเนี่ยไปพารานอยเขาว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่หรือเปล่าแต่มันก็ดีเสมอนะครับในการที่คุณเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อใครสักคนหนึ่งแล้วก็ไม่โดนหลอกอยู่ฝ่ายเดียวแล้วถ้าเกิดวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมไปกดปุ่ม subscribe ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับขอให้ทุกคนมีวันที่ดี